น้องกันเราก็เลยว่ามันก็โรแมนติก หรอแล้วเป็นติกหรอ เดี๋ยวดูรอบๆแล้วกันมันก็จะมีร้านรถไฟแล้วก็มีทะเลคนเห็นรถไฟไปแล้วอันนี้ทะเลนะทะเลสีเขียวเลย แต่เล่นไม่ได้หนาว ดูจากเมื่อกี้สภาพหัวนะคะจากนี้